พี่น้องเห็นตัวนี้วะเอาไปลองขี่น้ำปาดนะครับพี่น้องผมเขาก็สิเก็บบักหอยไปพร้อมถ้าแม่นบ่ได้ปลายังหน่อยก็ได้บักหอยไปก่อยกินพี่น้องนี่ครับผมบักหอยหน่วยบักหอยใหญ่หมดเลยก็ได้ก่อยนี่ครับพี่น้องเห็นบ่หน่วยหนึ่งเขาเอาไปก้อนบักหอยพี่น้องก็ได้ก่อยบ่ได้ปลาก็ยังหน่อยก็ได้บักหอยไปก่อยเบิ่งพี่น้องนี่หน่วยหนึ่งแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกพองามๆอันนี้สิเป็นปลาผักกาดเศษน้ำมึงพี่น้องผักกาดเศษน้ำงามผู้ใดมักผักกาดเศษน้ำนี่ก็ยิ่งถูกใจคักเนาะผัดใส่น้ำมันหอยจวดจ้านดีขนาดน้องนี่ก็หาเก็บบักหอยไปพี่น้องหน่วยหนึ่งเห็นไหมพอเด็กก่อยอยู่ดิล่ะย่างไปเด็กประมาณ10 กว่าหน่วยหรอพี่น้องนี่หน่อยต้องหันไปทางเด็ดอะไรอีกหน่วยหนึ่งนี่ต้องไปแล้วพี่น้องนะพี่น้องหน่วยหนึ่งไหนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อันนี้มันจะเป็นหน่วยตะปอแปะนี่แหละต้องงามฝนกระตกมาพ่อลิ้นเศร้าเหรอพี่น้องสิบ่ได้พ่อโตเลยบ่ปลาพี่น้องหน่อยนึงบ่ได้ปลาก็เอาบักหอยแล้วไปก่อยพี่น้องหาอยู่หากินเก่านี่ครับพี่น้องหน่อยนึงโอ้ล้นแล้วไม่บ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่ก็เอาคือเก่ายังนิดหน่อยก็พอได้ก่อยพี่น้องยังเห็นบ่กุบนี่เห็นบ่นี่พองามแกะออกหน่วยละค่ำบ่ดีเลยพี่น้องหน่วยละค่ำตาหวานหน่วยละค่ำบ่ดีนี่ก็บ่ติดนะสร้างเลยเนาะบ่ติดนะพวกนี้พี่น้อง2 หน่วยเลยเห็นบ่หอย2 หน่วยเลย3พี่น้อง3 หน่วยนี่3 หน่วยเลยเวลาจับก็ค่อยๆจับด้วยพี่น้องเวลาหอยมันปากมันแม่เวลามันสิงับมันสิถึงมือเฮาแม่พี่น้องเห็นบ่อู้หน่วยนี่หน่วยใหญ่นะครับผมหน่วยงามอยู่นี่อีกหน่วยนึงไปทางใดล่ะอยู่นำกันนี่พี่น้องค่อยจับ2 หน่วยงามอยู่หน่วยนี้พอดีผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องเบิ่งได้แต่บักหอยปลาก็บ่ได้นะครับผมนี่ครับผมพอได้ก้อยแล้วพี่น้องมามื้อนี้หนุ่มน้อยจะข้ามก็ดีขอแต่งของกลับนะครับพี่น้องไว้พอกันอยู่คลิปบักหอยนะครับพี่น้องนี่สิก้อยให้พี่น้องได้กินแซ่บๆกันนะครับผมนี่